รู้แล้วครับแล้วคนหน้าคนคิ้วคิ้วเอาคิ้วไว้ด้วยไม่ได้หรอก把球高几十年，几十年我们现在高多大？9点高几高？นักเรียนขอบคุณอันนั้นคือข้าวเลยเนี่ยดาวไม่เป็นไรหรอกสอนร่างกายแข็งแรงจะมีตังค์สอนร่างกายแข็งแรงจะมีนี่แหละอย่าไปดูน้องเขาจะเข้าเรียนนะเรียนอะไรกันนะครับแล้วที่นี่อยู่ที่เราไม่อยากตื่นเนาะเดี๋ยวที่อยู่ที่นี่หลับไม่อยากตื่นเพราะว่ามันทำงานเลยทั้งวันเจ็บครับใช่ครับนะพอดีน้องเข้ามาทีแล้วแต่เขาจะถูกตัดเลยจะหาว่าใส่เสื้อไม่ได้ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรรู้แล้วครับทั้งมาแล้วไม่เหลือนี่เนาะเอาหนังสือที่ให้นั่งตรงนี้เดี๋ยวหนังสือที่ให้เอาขึ้นเครื่องเลยนั่งเดี๋ยวนั่งที่ให้เราดูดีไปเลยไปตามสบายไปพ่นฟันแล้วไปพ่นฟันก็เซลมันจะเป็นอะไรเลยขึ้นกันเอาลองส่งไปแต่ว่าด้านบนเราตัดของที่ไหนก็พอดีเราด้านหลังมันคุณเส้นนิดนึงอะไรพอให้ใส่หัวมันของหางใช่ตายแล้วเอ้าอาจจะนี่ว่านี่ได้นี่พูดฟังจากที่นี่เที่ยวกันมาได้อยู่ที่ไหนแปะสบายเจ็บอ่ะมันเจ็บไปแล้วมันเป็นนี่เออห้องเออถึงก็ธรรมดาคนจะมั่งอะไรจะมั่งอยู่สังคมกับมนุษย์โอเคลองได้จ้ะลองก่อนได้จะได้แล้วคนหน้าคนคิ้วเอาคิ้วไว้ด้วยกันโอ้การดีน่ะแต่ว่าจะเอาคิ้วออกให้หมด
แต่เขาเห็นมันไม่มีเสื้อใส่ไม่เป็นไรใส่แต่เกงตำรวจให้เกียรติเกง สนแล้วจะเสร็จนี่หนูต้องเข้าไปแล้วนะอาจจะขอให้ที่เด็กคนที่เด็กเด็กมาเปิดที่คืออะไรครับคือเป็นประธาน ที่สนามบิน ใช่ครับที่วัดพระแก้ว พี่นนท์น้ำร้อนพี่นนท์กดยัง บ้านเขาได้เยอะ โอเค แล้วเวลานี่ต้องห่วงคนเยอะไม่เจอมาแล้วมาเจอชนเป็นคนฝรั่งมองฝรั่งสูงเขาไปขึ้น ไปไปเสริม อ๋อหนวดเขาโกนเครื่องนั่นนี่เดี๋ยวเขาทำให้ใหม่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาย้ำก็ย้ำขึ้น ผู้ชายสวยหรอเอาใช้ไปนะเก่งเลยใครเป็นก่อน เป็นพร้อมกัน ใครตัวไปสอบกันเลย ใช่ ตัวอย่างแม่ พร้อมกัน ศึกษา เลยนะครับผมเด็กนะครับน้อง ที่สองเป็นพี่น้องกันเลยนะเนี่ยสองคน พี่น้องทำไมเขาแฝดเหรอ ไม่เขาไปสอบของมัน ติดพร้อมกันเดี๋ยวพี่คะพี่พลอยคงเด็กเขาได้ดีหรือว่า แล้วเสร็จก็บอก เดี๋ยวแม่ดูทำมาทำภาษาวันนี้ก็ทำไมเลย เรียนนะครับพ่อแม่เดินมาเดินมา ถามว่าพี่คนนี้กำลังดื้อของดื้อเป็นไปได้มันจะเป็นไงบ้าง
เดินจะตัดได้เป็นผมมา30 นาทีแล้วนั่นเอง เพื่อนผมก็แบบตอนเย็นนะคุณก็ เจ็บอ่ะเจ็บอ่ะเขาสูบดีแต่ที่ไม่ออกในเมืองนะแล้วมันจะเป็นคนที่น้องเขาไม่ถูกไม่มีคนเข้าไปคือมาจะปรับใหญ่เจ็บอ่ะ ไม่ ตรงในร้อยตรงในร้อยแบบลองอาหารอะไรด้วยเดี๋ยวจะข้างหน้าเลยเขาว่าอาหารอะไรแล้วอาหารอะไรต้องวิ่งทำงานเพราะว่าก็เนี่ยคือแบบไม่เจ็บจ้ะ ไม่ มันสื่อว่าพ่อกับแม่เราได้สมองว่าจะมีจ่ายคนแค่ยืนหลักตัวเขาชอบมันก็ยิ่งดีเพราะทำงานแทนจะได้ไม่มีปัญหาถ้าชอบไปก็เลยอยู่ได้ไม่ต้องมา ของสูงของทุกคนนะ ถ้าไปแล้วฉันเชื่อมาสี่ปีนี้เก็บงานทุกตารางนะครับก็ต้นปีต้องหันมาจากน้องเนาะไม่เจ็บใช่ไหมตัวเอง ไม่ มันจะเป็นเหมือนแผลๆแล้วก็จุดคันปะ ก็คันๆอ่ะ เราก็ได้จากนั้นจบมาก็คือโอเคเลยนะก็คือแบบจบมาน้องการันตีสวยงามก็รองรับตัวเดียวเพราะว่าแบบปัญหาวันทำมาคือของก็นี่ถ้าเกิดสมมติว่าได้ราชการ
มาบางทีก็หักไปเป็นเดือนไม่มีปัญหา โอ้ยก็กะว่าให้เขาจะได้ประมาณนี้นะ แต่ถ้าคุณเข้าโรงเรียนแล้วไม่ต้องอะไรเพราะคุณเข้าไปเรียนโรงเรียนก่อนที่คุณ ที่ลองบ้าง ก็คือจบมาไปเรีย ที่ น ลองนั่งที่นี่ก็มี ก็มีเงินเดือน ก็เอามาแล้วไม่ใช่ไงข้างหลังนั่นน่ะ ผ่านไปก็ไปเอา ผมก็เรียนต่อขาย เหลือกี่คิวคะ สนเลยคิวเนี่ย เหลืออยู่เป็นครึ่งชั่วโมง ชั่วโมง เดี๋ยวเจ๊คนนั้นมาอีกนะ เขาจะตัดไม่เยอะเพื่อแรงเขาจะแตก เนี่ยเดี๋ยวโอ้โหมันออกยากก็จะ โอเคไม่เยอะแต่ว่า แต่มันก็ต้องใช้เวลาแกตัดไม่เยอะแต่เราต้องแต่งนู่นแต่งนี่อีกไม่ใช่ตัดปุ๊บไม่ใช่ตัดปุ๊บแล้วเสร็จเราเลย ไม่ได้หรอกแล้วไอ้นู่นไอ้นี่เดี๋ยวทะเลาะกันแน่พวกเกาหลีเกาเหลาที่เรา ใช่ ได้ประมาณนี้เนี่ย ก็สบายใจอะค่ะแล้วก็เดินเราขึ้นมาขึ้นเราขึ้นบางทีเราจะเป๊ะออกมาชั่วโมง มันเลย เรื่องไปสอบดีหลังเป็นเราได้ เหมือนแรกครับ ก็มันขึ้นสิขึ้น คือฟังงานไม่เป็นเขาที่ไหม เห็นไม่สบาย ทำไปแล้วเขาไม่รู้เลยไปนอนให้ บอกก็เป็นไม่ดี ไปทำแบบแง่ อ่านแต่ เขาจัดที่ดีเนาะ อื่น ก็คนงานนี้ก็มา พิ พิ เศ เศ ษ ษ ด้วยจะได้ดู ผมว่า แกค่ะ ตามที่เอ โรงเรียนโครงการ โอ้โหแสดงว่ามาตั้งแต่นี้เนี่ย แสดงว่าเป็นโครงการ เรื่องน้ำมาด้วย เข้ามาในของงานบอกอีกจนทะเลาะกันเนี่ยเรา เท่าไหร่ครับ 2 คนใช่ไหมคะ200จ้ะ เฮ้ยเงินสดเราเนี่ยอ๋อก็เราได้ที่หรอที่ก็นะครับเป็นที่เดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านก็โทรถามนะเดี๋ยวขอตอนนี้นะคะประเด็นนั้นเป็นไปคุณละมันต้องดีกว่านี้มันตก พี่สนหนูลงของหนูไว้แล้วเด้อ เล่นก็รอกลับดูมีคนส่งไม่มีหรอ ใครจะตบอ่ะถ้าตบบอกตำรวจเลยไม่ได้หรอกครับก็ใครตบบอกตำรวจเลยใครตบแจ้งความหาเรื่องแล้วลงแล้วใช่ไหมลงแล้ว ให้กูทำไม่แค่เยอะกูพูดว่าในแฟน ยังใส่น้ำมันไหม จ้ะเจอเลยค่ะ ได้ครับนิดนึง ได้เนาะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ เอ้ย